ดูทีท่านะครับว่าวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นยังคงไม่ยอมแพ้และยังไม่ยุติในการที่จะนำพาไปสู่การเจรจาเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายลงแต่ว่าล่าสุดนั้นสิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่เราเคยได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้ก็คือเซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับยังหวังว่าพวกเขาสามารถที่จะหยุดนะครับปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียได้เหลือเวลาอีกไม่กี่วันสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยครบรอบ2 ปีนะครับจาก24 กุมภาพันธ์ปี 2565 วันนี้17 กุมภาพันธ์ปี 2567 นะครับก็เรียกว่าขาดเหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นเองสถานการณ์สงครามนั้นยังคงเดินหน้าต่อไปก็คือเซเลนสกี้นั้นเนี่ยเขาได้เปลี่ยนม้ากลางศึกนะครับเปลี่ยนจากทางด้านนายพลเนี่ยครับซาลุสนีมาเป็นทางด้านเซียสกี้ซึ่งต้องบอกว่าการเปลี่ยนม้ากลางศึกครั้งนี้ของทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเป็นการคาดหวังนะครับว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่นั้นจะนำพากองทัพของยูเครนเอาชนะรัสเซียได้และบอกว่าสถานการณ์ที่กำลังเปลี่ยนไปนั้นตั้งแต่ปี 2565 จนถึงปี 2567 กองทัพยูเครนนั้นต้องการกลยุทธ์ใหม่ในการสู้รบกับทางด้านกองทัพรัสเซียบนความคาดหวังทางด้านของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้และความคาดหวังของชาติตะวันตกรวมถึงความคาดหวังของคนยูเครนที่ถูกถาโถมใส่ไปยังเซียสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่ของยูเครนนั้นสิ่งที่น่าจับตามองเขาจะแก้ปัญหามากมายได้หรือไม่กับปัญหาของกองทัพยูเครนที่กำลังประสบอยู่ณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดกำลังพลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ระบบป้องกันรวมถึงการสนับสนุนจากชาติพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นนาโต้ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าการสนับสนุนนั้นจะน้อยลงเนี่ยครับก็ต้องมารอดูว่าการเปลี่ยนม้ากลางศึกของยูเครนนั้นจะเป็นผลสำฤทธิ์หรือว่าผลสำเร็จนำพาไปสู่ชัยชนะทางด้านกองทัพรัสเซียได้หรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นเนี่ยค่อยๆไปดูสถานการณ์ว่าเวลานี้เกิดอะไรขึ้นบ้างและจะนำพาไปรู้จักกับทางด้านเซียสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนทำไมอยู่ๆนั้นเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนแทนคนเก่าอย่างวาเลรีซาลุสนีได้การสู้รบที่เกิดขึ้นเนี่ยครับโดยเฉพาะการโต้กลับของกองทัพยูเครนตั้งแต่เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนปี 2566 นั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นผลที่ไม่น่าพึงพอใจมากนักนะครับของกองทัพยูเครนที่ไม่สามารถยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ทางด้านรัสเซียยึดเอาไว้เนี่ยกลับคืนมาได้เรื่องนี้เองก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนนะครับเมื่อทางด้านวาเลรีซาลุสนีผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนนั้นออกมาพูดนะครับว่าตอนนี้สงครามนั้นถึงทางตันและก็มีคำแนะนำให้วโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นเนี่ยได้หาทางลงด้วยการเจรจาเพื่อยุติศึกสงครามกับทางด้านกองทัพรัสเซียแต่ดูเหมือนว่าวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับเซเลนสกี้นั้นก็บอกว่าเป้าหมายคือการมุ่งไปสู่ชัยชนะดังนั้นเนี่ยวาเลรีซาลุสนีก็บอกว่าถ้าจะดำเนินการในการสู้รบต่อสิ่งสำคัญนั่นก็คือการที่จะต้องไปเกณฑ์ทหารเนี่ยเข้ามาเพิ่มเนื่องจากว่าทหารเดิมนั้นบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากก็มีการตั้งเป้าว่าจะต้องเกณฑ์ทหารเพิ่มเนี่ยครับอีกประมาณสัก 500,000 นายเพื่อเข้ามาประจำการทดแทนกองกำลังทหารที่สูญเสียไปในสมรภูมิรบในช่วงเวลาที่ผ่านมาความขัดแย้งระหว่างทางด้านวาเลรีซาลุสนีกับทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นดูเหมือนว่ายิ่งขมึงเกลียวมากขึ้นเมื่อมีข่าวกันออกมาว่ามีเจ้าหน้าที่ทางทหารของเพนทากอนหรือว่าสหรัฐอเมริกาหลายคนนั้นเนี่ยสนับสนุนวาเลรีซาลุสนีนะครับในการที่จะปฏิรูปกองทัพและปฏิรูปการเมืองภายในประเทศพูดง่ายๆก็คือสนับสนุนให้วาเลรีซาลุสนีนั้นเนี่ยก่อรัฐประหารโค่นล้มอำนาจของทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั่นแหละครับข่าวนี้ก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยครับมีข่าวกันออกมาว่าทางด้านในส่วนของผู้นำยูเครนนั้นต้องการปลดวาเลรีซาลุสนีออกจากตำแหน่งผู้นำทางทหารเนี่ยครับแต่ว่าข่าวนี้ก็ถูกไปตั้งคำถามกับทางด้านผู้นำยูเครนท้ายที่สุดเนี่ยผู้นำยูเครนนั้นยอมรับนะครับว่าเขามีแผนในการที่จะโยกย้ายและปรับเปลี่ยนตำแหน่งสำคัญในส่วนของรัฐบาลเขาเนี่ยมากมายและไม่ปฏิเสธถึงการปลดทางด้านผู้บัญชาการทหารสูงสุดข่าวนี้เนี่ยครับออกมาไม่นานท้ายที่สุด8 กุมภาพันธ์ 2567 ครับวาเลรีซาลุสนีนั้นถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยทางด้านเซเลนสกี้นั้นเนี่ยก็เขียนข้อความนะครับว่า
ตอนนี้สงครามนั้นเนี่ยมันจะเข้าสู่ปีที่3แล้วสถานการณ์นั้นเปลี่ยนไปเราต้องการกลยุทธ์ใหม่ๆในการที่จะนำมาสู่การสู้รบหรือว่าการรับมือกับสถานการณ์ของกองทัพรัสเซียเช่นเดียวกับทางด้านอุเมรอฟซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็ออกมาสื่อสารในทิศทางเดียวกันในขณะที่เซเลนสกี้นั้นออกมายอมรับนะครับว่าเขาปลดผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วก็ยังอยู่ในทีมสามารถที่ทำงานร่วมกันได้ในขณะที่นายพลวาเลรีซาลุสนีนั้นเนี่ยครับก็ออกมาเขียนข้อความเช่นเดียวกันว่าเวลานี้ประเทศนั้นต้องร่วมมือร่วมใจกันนำพาไปสู่ชัยชนะต้องมีความรักสามัคคีกันก็เหมือนกับว่ายอมรับในสิ่งที่เขานั้นเนี่ยครับถูกปลดออกจากตำแหน่งเมื่อปลดเขาออกจากตำแหน่งตอนแรกมีข่าวนะครับว่าวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นต้องการแต่งตั้งผู้อำนวยการข่าวกรองเนี่ยขึ้นมาเป็นทางด้านรัฐมาเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับแต่ว่าพอเอาเข้าจริงนั้นไม่ใช่นะครับทางด้านนายพลเซียสกี้นะครับอเล็กซานเดอร์เซียสกี้กลายเป็นคนที่ถูกเลือกขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นชัดนะครับหน้าตาของผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่ของกองทัพยูเครนซึ่งนี่ฮะคุณผู้ชมคนที่อยู่ด้านขวามือของหน้าจอคนนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นคนที่มีความมีประสบการณ์เรื่องของการสู้รบตั้งแต่ตอนต้นของสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเกิดขึ้นคนนี้อยู่ในแนวหน้ามาตั้งแต่ต้นเขาเป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเพราะเขาเป็นคนที่จะต้องมารับเผือกร้อนต่อจากทางด้านวาเลรีซาลุสนีเผือกร้อนที่ว่านั้นต้องมาแก้ปัญหาเรื่องของการขาดแคลนกำลังพลแก้ปัญหาการขาดแคลนอาวุธแก้ปัญหาเรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศแก้ปัญหาเรื่องของพันธมิตรที่จะให้การสนับสนุนพวกเขาในการสู้รบกับรัสเซียต่อสำหรับนายพลคนนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับอย่างเซียสกี้นั้นเนี่ยผมต้องบอกว่าเขาเป็นคนรัสเซียไม่ใช่เป็นคนยูเครนแต่กำเนิดนะนายพลคนนี้บ้านเกิดนั้นอยู่ห่างจากกรุงมอสโกไปทางตอนเหนือประมาณ130 กิโลเมตรด้วยกันตอนที่เขาเรียนหนังสือนั้นเรียนอยู่ที่รัสเซียนะครับเข้าโรงเรียนเตรียมทหารในช่วงแรกนั้นก็เรียนโรงเรียนเตรียมทหารในประเทศรัสเซียเรียกว่าพื้นเพเดิมนั้นเนี่ยเป็นคนรัสเซียเสียด้วยซ้ำนะครับคือเกิดรัสเซียอยู่รัสเซียพ่อแม่เป็นคนรัสเซียเรียนทหารก็เรียนในรัสเซียแต่หลังจากที่สหภาพโซเวียตนั้นเนี่ยครับเกิดปัญหาขึ้นมานะครับพวกเขาอพยพไปอยู่ที่ยูเครนเพื่ออาจจะมองว่าอนาคตของตัวเองนั้นเนี่ยนะครับน่าจะดีกว่าในการที่จะอยู่ที่รัสเซียนั่นเองนะครับก็เลยไปสังกัดกองทัพไปสมัครเนี่ยครับกับกองทัพยูเครนก็เลยทำงานในกองทัพยูเครนมาตั้งแต่ตอนนั้นเขาทำงานไต่เต้ามาจากหัวหน้าหน่วยต่างๆจากทหารประจำการขึ้นมาเป็นหัวหน้าหน่วยท้ายที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมครับตัวเขานั้นได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการทหารบกของกองทัพยูเครนนะครับจนกระทั่งตอนนี้แหละก็ได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด